กรมอุตุนิยมวิทยาออกมาประกาศเตือนประชาชนนะคะในพื้นที่ภาคอีสานภาคเหนือภาคกลางและภาคตะวันออกรวมไปถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑลให้เตรียมรับมือกับพายุฤดูร้อนนะคะจนถึงวันที่ 27 เมษายนนี้ค่ะกรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์สภาพอากาศวันนี้นะคะในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคเหนือภาคตะวันออกภาคกลางรวมถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นลักษณะฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงฟ้าผ่าและมีลูกเห็บตกในบางพื้นที่ขอให้ประชาชนระมัดระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อนหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่และป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงรวมถึงระวังอันตรายจากฟ้าผ่าขณะเดียวกันบริเวณความกดอากาศสูงจากประเทศจีนได้แผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนคาดว่าจะแผ่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนในวันนี้ถึงวันที่ 27 เมษายนและมีหย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนปกคลุมประเทศไทยตอนบนประกอบกับมีคลื่นกระแสลมตะวันตกเคลื่อนผ่านภาคเหนือทำให้บริเวณดังกล่าวมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นโดยมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงมีฟ้าผ่ากับลูกเห็บตกในบางพื้นที่หย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมช่องแคบมะละกานะคะลักษณะเช่นนี้ส่งผลให้ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนเพิ่มขึ้นและบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองทะเลมีคลื่นสูง2 เมตรค่ะ